บตัวที่เพื่อนนั่นใช่มันบอลนะลบไปกลับไปลบไปเลยในแบบนั้นที่ว่าเป็นข้อมูลที่เคยลบไทยขนาดนี้เป็นหลอดเป็นกลางเป็นสายมีหลายรถหลาย